วันนี้จริงเออเมื่อเช้าครั้งแรกขึ้นมาเนี่ยเป็นอีกชั้นหนึ่งชั้นที่หนึ่งของกวางสีนะคะน้ำตกกวางสีแต่ตรงนี้เป็นสุดยอดของน้ำตกกวางสีที่สวยที่สุดนะคะขณะนี้พวกเราสวก็ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะคะตรงนี้ที่น้ำตกสวยนะคะแล้วตอนนี้สวคุณย่ากำลังนั่งพักสุดยอดเลยข้าเจ้าปวดเข่าแต่ย่าไม่ปวดเลยนะคะนี่ตรงนี้นะคะทุกคนก็มาตรงนี้เพราะว่าสีของน้ำตกสวยมากนะคะอันนี้เป็นน้ำตกหลายๆชั้นขึ้นไปตรงนู้นนะคะสวยมากเลยสวยแต่ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาให้ลงอาบหรือเปล่านะคะแต่สวยใสมากเลยบริเวณน้ำตกก็จะเป็นดอกชบาที่บ้านเรามีนะคะสวยมากเลยสวยมากเลยสวยมากแล้วค่ะโยงให้หน่อยโยงอย่างนี้ก็ตรงไปเรื่อยดูนักท่องเที่ยวส่วนมากจะเป็นคนจีนเนาะแล้วก็ฝรั่งเนาะขนาดนี้ก็จะมาถึงเดี๋ยวพาไปเที่ยวใหม่นะคะไปดูใหม่ตรงนี้อีกชั้นนึงค่ะพอออกไปปากกระเป๋าปากกระเป๋าด้วยอันนี้ก็ใช้จีนนะคะตรงนี้มาเลยจีนนั่นเลยเราก็เป็นจีนเหมือนกันนะคะดูอุ้ยละสุมาตจังค่ะเลย thank you so much สไลด์ค่ะ Okay. So now we do market. We do market and So Ross, are we packing up and moving back จะ down? ไปดูไปข้างนี้ก่อนดีกว่า है Charlie. ข้างนี้นะคะข้างนี้เป็นสะพานอยู่ข้ามน้ำตกเนาะโอ้ยข้าเจ้ามีเดินลำบากจริงนะนี่ตรงนี้จะสวยมากอันนี้เป็นนักท่องเที่ยวเต็มเลยนะคะนี่ตรงนี้จะสวยมากเลยเห็นไหมคะอันนี้เป็นน้ำนะคะใสอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้นี่กวางสีของแท้นะคะสวยมากเลยอันนี้ข้างล่างนะคะข้างล่างที่ตกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้มีโดรนด้วยนะคะก็ถ่ายโดรนกันสุดยอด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 เลยไปกลับแล้วนะคะกลับแล้วค่ะคนอื่นเขาจะได้เข้านั่งมีเวลาต่อเลยนะคะถ้าเจ้าลื่นตรงนี้ระวังนิดนึงตกชอบมากเลยเดี๋ยวออกจากนี้ไปก็จะไปหาอะไรทานแล้วก็ทานกลางวันแล้วก็จะไปที่วัดค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระไปวัดไปดูอันนี้ประกาศของลาวนะคะดูต้นใหญ่ใบหนามากโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะคะสวัสดีค่ะ